ความรักเคยไม่ดีที่สุดสำหรับโบขนาดไหนมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าที่เราเป็นอยู่ไม่ดีเลยไม่ใช่เราเลยไม่เราปฏิเสธตัวเองเลยค่ะเราไม่สวยเราไม่ดีเราไม่เก่งเราไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมที่จะเป็นแฟนเธอหรออะไรเงี้ยเธอถึงแบบปฏิเสธเราได้ขนาดนี้ทั้งที่เราพยายามให้ความรักของเรามันดีมากๆตอนแรกจะไม่อยากมีแล้วด้วยซ้ำก่อนที่จะมาเจอกับพี่เล็กก็มีคนหนึ่งมาคุยแล้วเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะมีใครขนาดนั้นโอเคเหมือนแค่เห็นเราเป็นช้อยส์นึงอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาอีกแล้วพอมาเจอคนนี้เขาแบบพร้อมเต็มที่เราถามว่าถ้าคบกันจริงๆอ่ะเปิดตัวไหมเพราะหนูอ่ะรู้สึกว่าความลับมันไม่มีในโลกและยิ่งคนมาจับผิดเราอ่ะเราใช้ชีวิตลำบากนะแล้วก็พอเรามีความลับคนมันก็จะเต้าข่าวไปแหละก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่พร้อมเปิดหนูยินดีไปต่อนะอะไรเงี้ยแค่พ่อกับแม่นั่งกินข้าวพร้อมกัน3 คนนะคะน้อยมากที่จะได้เห็นภาพนั้นเพราะว่าไม่ว่างแหละไม่ว่างที่จะแบบได้กินข้าวพร้อมกันแล้วคือพ่อก็อยู่ต่างจังหวัดแม่ก็คืออยู่กับเราเงี้ยแล้วเราก็แบบมันไม่เคยมีภาพนี้เลยอะไรเงี้ยโอเคเขียนแคปชั่นว่าหนูบอบบางมากคือคนน้อยคนมากที่จะแบบเห็นโบร้องไห้ด้วยการพูดอะไรแบบนี้และนี่คือ On That Day เรื่องวันนั้นที่คุยกันวันนี้กับโบเมลดาแฟนผมน่ารักสวัสดีครับโบสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆนะครับเรื่องวันนั้นของโบที่เราเริ่มต้นคุยกันเราขอเริ่มต้นเป็นที่ช่วงตอนเด็กๆก่อนเลยนะครับเดี๋ยวให้โบลองไล่ดูทีละภาพนะฮะเผื่อว่าจะมีความทรงจำอะไรโผล่ขึ้นมาในช่วงเวลานั้นสิ่งที่เราจำได้เหตุการณ์ที่เรามักจะกลับไปคิดถึงตอนเด็กๆมีอะไรบ้างครับเป็นเด็กแบบไม่ค่อยอะไรเลยอะค่ะไม่ค่อยแบบไม่ค่อยคิดอะไรเลยอะแล้วก็เป็นคนณตอนนั้นหนูรู้สึกว่าตัวเองเป็นเด็กไม่ค่อยฉลาดด้วยซ้ำแต่ว่าในชีวิตประจำวันเขาเรียกว่าเอาตัวรอดได้อะไรเงี้ยใช่เรื่องวิชาการคือแบบรู้เลยว่ายังไม่เข้าใจวิธีการสอนของครูในยุคสมัยนั้นอย่างเงี้ยค่ะก็จะไม่เข้าใจว่าคืออะไรทำไมเราต้องเรียนพิเศษแล้วทำไมเราไม่เห็นได้เหมือนกับเพื่อนเข้าใจคำว่าศูนย์เส้นผ่านศูนย์สูตรคืออะไรทำไมเราต้องรู้จักมันได้ใช้ในชีวิตด้วยหรอนะตอนนั้นเด็กเป็นเด็กที่มีคำถามเยอะมากในหัวจนแบบเรียนไม่รู้เรื่องมันอาจจะไม่เชิงไม่ฉลาดแต่ว่าเราสงสัยกับมันแต่ด้วยความที่เราบอกว่าเราเป็นเด็กที่ไม่ค่อยอะไรมันก็จะทำให้เราไม่ได้ซัฟเฟอร์กับสิ่งที่เรารู้สึกหรือเผชิญมากใช่ค่ะโอเคแล้วถ้างั้นแต่ว่ามันจะมีอย่างหนึ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ตอนเด็กๆคือคำถามที่ต้องโดนถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรสำหรับเด็กๆที่ไม่ค่อยอะไรอย่างโบตอบคำถามนี้ว่าอะไรบ้างโตขึ้นอยากเป็นดีไซเนอร์ค่ะโอเคมีภาพในหัวเลยแล้วก็แต่ถ้าแบบก่อนเด็กกว่านั้นเลยคือโตขึ้นอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์อยากได้แก๊ปอยากได้มาอีกแก๊ปเนี่ยเราได้เอาความฝันนี้ไปบอกใครบ้างไหมว่าเราอยากเป็นกระเป๋ารถเมล์บอกแม่ค่ะบอกว่าวันเกิดอยากได้กระเป๋าแก๊ปแล้วแม่บอกว่าแม่ก็บอกว่าเอาไปทำไมมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรอะไรเงี้ยแต่หนูก็อยากได้อยากเป็นอยากมีเหมือนเขาอะไรเงี้ยอยากทำแก๊ปฉีกตังแก๊ปฉีกตังแม่ก็เลยไปขอกระเป๋ารถเมล์ขอซื้อต่อซึ่งเขาก็แบบให้ราคาแบบไม่ได้แพงมากอะไรเงี้ยแม่ก็เอากระดาษมาม้วนแล้วก็ฉีกแล้วก็แก๊ปอยู่บ้านแม่ก็เริ่มรำคาญแต่เรียกว่าความฝันเป็นจริงตั้งแต่เด็กความฝันนี้สำเร็จไปได้ด้วยดีอ่ะลองดูภาพอย่างนี้ฮะนิสัยตอนเด็กๆกิจกรรมที่เราชอบเราทำสิ่งนี้ด้วยความชอบไหมเราไปทำสิ่งคนนี้ด้วยความรู้สึกยังไงเราชอบเพราะว่าเราได้แต่งตัวสวยแต่จริงๆตอนเด็กๆหนูเป็นเด็กมีความเป็นขี้อิจฉานะมันอาจจะไม่ได้ขี้อิจฉาอย่างนั้นแบบทำไมคนนั้นเขาทาปากแดงทำไมเขาทาปากแดงทำไมแม่เราทาสีชมพูเพื่อนๆทุกคนทาปากแดงหมดเลยอะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแตกต่างไม่ได้เด็กๆเลยมันต้องเหมือนเพื่อนๆเนี่ยค่ะแล้วก็แบบมงกุฎเพื่อนมาข้างหน้าทำไมเราไปอยู่ข้างหลังชุดเพื่อนยาวมากทำไมของเราลอยเราจะมีคำถามมีตลอดกับแม่อย่างเงี้ยเราเป็นเด็กช่างสงสัยจริงๆใช่จนแม่แบบว่าก็นั่นแหละค่ะรำคาญโอเคงั้นเดี๋ยวลองขยับขึ้นมาแล้วกันนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปแบบไกลสุดๆใน Instagram ของโบมันจะคาบเกี่ยวกับช่วงมัธยมก็คุยต่อกันได้เลยนะก็คืออันนี้คือภาพแรกสุดจริงๆลงไว้วันที่5 กันยา 2011ครับ
พอจะจำช่วงเวลานั้นความรู้สึกนั้นตอนโพสต์ภาพนี้ลงไปได้ไหม ตอนนั้นเป็นรู้สึกว่าเป็นตัวเองที่ชอบมากๆเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ถ่ายแบบหนังสือตอนในฐานะที่เป็นนักร้องอะค่ะและเป็นถ่ายแบบเดี่ยวครั้งแรกด้วยก็คือหนังสือน็อกซึ่งน็อกก็ไม่อยู่แล้วน็อกก็ไปแล้ว แต่ได้สร้างผู้คน ใช่ ประดับวงการไว้มากมาย คือเป็นแบรนด์หนังสือที่แบบเราเปิดดูบ่อยมากเพราะเป็นภาพสวยแฟชั่นดีแบบเขาเรียกว่ามีสไตล์ที่แบบว่าชัดเจนแล้วคือชอบรูปนี้มากเพราะว่ารู้สึกแบบเท่อะเท่ครับจานเท่มากเลยครับอย่างเงี้ย โอเคภาพต่อมาเป็นยังไงบ้างฮะในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันในช่วงแรกๆถ้าเราย้อนไปดู Instagram หลายๆคนจะต้องผ่านฟิลเตอร์เหล่านี้มาทั้งหมด ใช่ ลองเห็นภาพเหล่านี้นึกถึงช่วงเวลาการเล่น Instagram เรารู้สึกไง คือจ บ้าง ริงๆโบเป็นเด็กไม่ลงโซเชียลนะ คือส่วนใหญ่รูปที่ลงเนี่ยจะเป็นรูปที่ชอบมากๆถึงจะลง หรือไม่ก็ถูกบังคับมากๆถึงจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่คาดผมต้องลงเพราะว่าพี่เขาทำมาให้เราก็ลงแล้วก็ขอบคุณ ชุดอันนี้เรารู้สึกว่ามันน่ารักดีเห็นขาทุกคนในขณะที่แบบว่าน้องไม่ได้โป่งมากอย่างเงี้ยค่ะก็เลยน่ารักดีอย่างเงี้ยแล้วก็รูปนี้ก็ถ่ายกับตัวเองที่เป็นแบบหุ่นอะไรเงี้ยที่แบบว่าเป็นหน้าม้านะตอนนั้นเราไม่ได้ตัดหน้าม้าแล้วอย่างเงี้ยค่ะ แต่พวกนี้ใส่ไม่ค่อยชอบลงโซเชียลเราเป็นมาตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ มาจนถึงตอนนี้มา ใช่ค่ะ ทุกวันนี้รูปที่ลงในโซเชียลยังมีรูปดองไว้เยอะมาก เพราะว่าเป็นคนคิดเยอะจนไม่ได้ลงเพราะรู้สึกว่าก็ถ้ามันไม่ชอบบางทีแบบเวลาเราลงหน้า IG ทั้งหมด 9 ช่องอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกมันต้องสวยอ่ะมันต้องแค่เลื่อนมาหน้านี้แล้วมันดูเป็น Pinterest girl จังเลยอะไรเงี้ยค่ะเราอยากเป็นแบบนั้น แต่ก็ยากเพราะว่าด้วยการทำงานมันไม่สามารถคุมโทนได้อยู่แล้ว ด้วยการทำปัญหานี้เจอกันทุกคนแต่ละคนเรื่องอะไรกัน ใช่ ทุกคนอยากคุมโทนเหมือนกันหมด แต่ว่า ใช่ นั่นแหละ ด้วยการทำงานมันทำให้เราไม่ได้เป็นแบบนั้นนะนอกจากนั้นฮะนอกจากเรื่องชอบไม่ชอบ เราต้องคิดถึงพวกเรื่องความเหมาะสมของมันในแต่ละรูปมากน้อยขนาดไหน ก็ต้องคิดมากพอสมควรแต่ละงานก็ต้องลงให้ครบทุกคน อืม ถ้าลงไม่ครบเดี๋ยวคนนี้จะน้อยใจไหมอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราลงครบไม่ได้เพราะว่าบางคนเราก็ไม่ได้ถ่ายรูปด้วย โอเค มันมีความสำคัญมากๆค่ะการลงโซเชียลเนี่ย โอเค มันสำคัญมากๆ มันมีหลายอย่างที่ยาก แต่มันเป็นความสนุกสำหรับโบมากน้อยขนาดไหน มันสนุกแหละเพราะว่ามันได้ดูความคิดเห็นของหลายๆ คนที่มาคอมเมนต์ถึงเราอะไรเงี้ยค่ะมันได้เห็นสิ่งที่เราไม่ได้เห็นด้วยตัวเองมันเป็นสิ่งที่คนอื่นเขามาพูดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราเป็นอย่างนี้หรออุ้ยตอนนี้เราอ้วนขึ้นหรอหรือว่าตอนนี้เราหน้าอย่างนี้หรออะไรเงี้ยมันเป็นอะไรที่เราไม่ได้ย้อนมองตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่มองเราจากภายนอกไง ซึ่งเราเทคกับสิ่งที่เห็นในคอมเมนต์สิ่งที่คนมองเรามากน้อยขนาดไหน ตัวโบคิดว่าโบไม่ได้เทคเยอะขนาดนั้น แต่ว่าลึกๆแล้วโบว่าโบเทคเยอะเพราะโบชอบอ่านชอบดูอะไรเงี้ยค่ะแต่ส่วนใหญ่ก็จะเลือกดูแบบอันที่เขาชมเราแหละอะไรที่เขาว่าเราก็จะไม่ได้เทคเยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ย แต่การอ่านคอมเมนต์ของเราอะเราอ่านในทุกๆพื้นที่ ใช่ค่ะ ที่เราไปอยู่ตรงนั้นที่เขาพูดถึงเราถูกไหม ใช่ ฮะ ใช่ โอเค มันจะมีหลาย ๆ คนน่ะสเต็ปของการอ่านคอมเมนต์น่ะมันจะมีช่วงที่แบบอ่านไม่ค่อยเป็นรับมือกับมันไม่ค่อยได้ จมอยู่กับมันแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆค่อยๆรับมือกับมันได้มากขึ้นของโบเป็นแบบนั้นไหมครับ ของโบอะไรก็ได้ค่ะ แตะโบได้มากเลยอยากแตะอะไรก็ได้แต่แค่แบบ อย่าไปถึงบุพการีหรือว่าคนที่เรารัก อันนั้นคือเราต้องจัดการเลยเราจะแบบด่ากลับอะเพราะดาราก็คือคนก็คือมีความรู้สึกอยู่แล้ว เขาเป็นคนสาธารณะก็จริงแต่ไม่ใช่ที่ระบายอารมณ์ ที่จะมาบอกว่าคุณอย่างงู้นคุณได้อย่างนั้นคุณทำอย่างนี้อะไรเงี้ยพ่อแม่อย่างนู้นอย่างนี้เราก็แบบแต่พ่อแม่เราละเริ่ม สงครามเริ่ม ตัวเลขผู้ติดตามครับ ตอนนี้ใน Instagram 2.7 ล้านรู้สึกยังไงกับตัวเลขนี้บ้างครับ จริงๆก็คาดหวังนะคะว่าอยากให้มันเยอะกว่านี้ แต่หลังๆก็รู้สึกว่าไม่คาดหวังแหละ แค่คนมากดไลค์ก็แฮปปี้แหละแรกๆคาดหวังเพราะว่ารู้สึกว่าการที่เรามี follower เยอะๆเนี่ยคนต้องชอบเราเยอะแน่ๆเลยว่ะแต่ก็มาดูแบบหลายๆคนที่ follower เยอะๆก็ไม่ได้กดไลค์เยอะขนาดนั้นก็มี ก็เลยรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับ follower แล้วมันเกี่ยวกับคนที่แบบว่าผลตอบรับกับเรายังไงมากกว่าประมาณนั้นไอในช่วงนั้นน่ะมันเป็นด้วยนิสัยขี้ฉาของเราตอนเด็กๆที่เราบอกเลยว่าเราเคยเห็น น่าจะใช่ คือการที่เราเสพติดโซเชียลบ่อยๆอะพี่ มันจะทำให้เรามีความแบบทำไมเราไม่เหมือนคนนั้นทำไมเราไม่เหมือนคนนี้ทำไมเขามีอันนั้นทำไมเราไม่มีอันนี้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีแบบด้วยความเราเป็นคนชอบตั้งคำถาม มันจะทำให้
สุขภาพจิตเราอะแย่ลงด้วยนะเราตั้งคำถามตลอดว่าทำไมคนนี้ถึงแบบแต่งตัวดีจังทำไมเขาได้ไปงานนั้นอะไรเงี้ยแต่พอมาในปัจจุบันเนี้ยเราก็แค่แบบเลือกที่จะดูดีการที่เรา follower คนนั้นอะไรเงี้ยเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปดูเขาขนาดนั้นก็ได้อะไรเงี้ยในช่วงเวลาก่อนที่จะรู้สึกแบบนี้ครับเราเคยพยายามหรือว่าเราเคยที่จะเป็นคนนั้นเป็นคนนี้ตั้งมากขนาดไหนแล้วเราทำยังไงกับมันเคยพยายามแล้วค่ะพยายามบอกแบบทั้งผู้จัดการพี่แบบทำไมหนูไม่มีงานแบบนั้นบ้างอะไรเงี้ยตั้งคำถามเลยอะไรเงี้ยเขาบอกอ้าวถ้าสมมติแกไปทำอ่ะมันใช่แกไหมล่ะผู้จัดการโบดีมากๆพี่เบิ้มแบบจะมีคำให้เราได้คิดตลอดว่าถ้าไปทำอ่ะแกโอเคหรออะไรเงี้ยมันเป็นแกหรออะไรเงี้ยว่ะมันทำให้เราคิดได้อะไรเงี้ยในแง่การทำงานแล้วถ้าพวกสมมติเป็นพวกภาพตามปกติฮะเราโพสเราจะต้องดูไหมว่าอ๋อคนนี้เขาโพสแบบนี้แล้วมันดีว่ะทำมั่งดีกว่าทำค่ะจริงๆทุกวันนี้ก็ยังทำอยู่นะโอเคก็ยังแบบว่าศึกษาหน่อยใช่เพราะมันต้องศึกษาจริงๆเพราะเดี๋ยวนี้โซเชียลมันเป็นอะไรที่แบบว่าครอบงำจิตใจคนมากๆอ่ะคนเห็นว่าเราแต่งตัวเรียบร้อยคนก็จะมองว่าเราเรียบร้อยคือคนจะมองด้วยภาพแล้วคนจะไม่ค่อยอ่านข้อความแหละเราก็ต้องใช้ภาพเป็นอะไรที่สื่อสารคนให้ได้มากกว่าปกติอย่างเงี้ยค่ะถ้าอย่างนั้นครับโบลองนึกดูหรือว่าลองเปิดมาดูที่Account ของเราอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าสิ่งที่มันนำเสนออยู่ในนี้โพสต์อยู่ในนี้มันมีความเป็นตัวของเราอยู่สักกี่เปอร์เซ็นต์จริงๆรูปที่อยู่ในช่วงปัจจุบันนะคะรูปทั้งหมดเป็นตัวโบแบบ 100% เลยมันสามารถคือเราพยายามโชว์ในสิ่งที่เป็นเราแหละเราเป็นคนสบายๆรูปนอนเราก็ถ่ายลงหรือว่าเป็นคนแบบเราไม่ได้เป็นคนหวานเรามีเซ็กซี่นิดๆก็เสื้อผ้าอาจจะไม่ได้แบบว่าปกปิดมากอาจจะโชว์ป๊อปๆแวมๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะลองนึกดูว่าช่วงไหนที่ถ้าเราเลื่อนไปดูแล้วมันจะดูไม่ค่อยเป็นตัวเรามากที่สุดประมาณสักกี่ปีหรือว่ามันคือช่วงไหนบ้างนานค่ะนานเลยอ่ะแบบท้ายๆนู่นเลยแบบตอนเด็กๆอ่ะช่วงที่เป็น Kiss Me Five ช่วงนั้นจะรู้สึกว่าไม่ค่อยได้เป็นตัวเองสักเท่าไหร่เพราะว่ามันต้องแบ๊วอ่ะเรารู้สึกว่าในยุคนั้นอ่ะคาวาอี้มันคือแบบกล้องสูงปากจิกอะไรเงี้ยนั่นคือแบบใช่เลยและถ้าในวงการบันเทิงครับกับการทำงานการเป็นศิลปินการอยู่ Kiss Me Five คือมันเป็นวงที่มีผู้หญิงเยอะเป็นวงที่มีผู้หญิง5 คนแล้วทุกๆคนคือเป็นผู้ใหญ่กว่าเราแบบก็จะรู้ว่านี่คือแฟชั่นนะนี่คือความสวยงามในวัยเขาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยอยากเหมือนพี่ๆจังเลยอะอยากอีกแหละอยากพี่ใช่อยากเหมือนพี่ๆแล้วก็พี่ๆมีแฟนทำไมเราไม่มีใครมาจีบบ้างวะอะไรเงี้ยแบบทำไมอะไรเงี้ยเราว่าเราก็สวยนะตอนนั้นอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นไม่สวยค่ะโบ โบยังไม่สวยค่ะอย่างเงี้ยเพิ่งมายอมรับสิ่งนี้ได้กับตัวเองเมื่อไหร่เมื่อไม่นานมานี้ค่ะไปย้อนดูรูปตัวเองแล้วก็แบบอะไรทำอะไรลงไปแต่ละอย่างคือโอ้โหหน้าม้าแบบนั้นหนามีปอยตรงนี้ใส่เสื้อตัวใหญ่กระโปรงตัวหลวมๆเนี้ยแล้วถ้าเป็นเรื่องของความเข้าใจในการทำงานในวงการบันเทิงแล้วกันในช่วงนั้นเรารู้สึกว่าวงการบันเทิงเป็นยังไงบ้างสำหรับเราตอนนั้นไม่เข้าใจเลยค่ะไม่รู้จักว่าคืออะไรอันนี้คือการโกหกอันนี้คือการสร้างเรื่องไม่เข้าใจแล้วก็เชื่อไปหมดว่านั่นคือเรื่องจริงวงการบันเทิงใช่มันคือวงการบันเทิงอะเนาะเราก็ไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงต้องทำท่าแบบน่ารักเราก็พยายามทำอีกจนมันเกินเราก็เลยไม่เข้าหลังตอนนั้นอ่ะเราก็เลยไม่ชอบ acting เลยโอเคตอนนั้นเดี๋ยวเรื่องนี้เรากลับมาคุยกันตอนที่เป็นงานแสดงน่าสนใจดีที่บอกว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งเราก็รู้สึกว่าไม่ชอบการ acting เอาเสียเลยนะครับเดี๋ยวก่อนที่ไปคุยเรื่องการแสดงฮะเราลองคุยเปรียบเทียบกันดูแล้วกันเพราะว่ามันตอนนี้มันจะมีอีกบทบาทหนึ่งที่โบก็เหมือนผ่านไปนานแล้วก็กลับมาทำอีกครั้งหนึ่งในวันนี้ครับในฐานะของการเป็นศิลปินเป็นนักร้องที่เราเพิ่งได้ทำมันเหมือนและแตกต่างกับในวันที่แบบคิดมีไฟเมื่อก่อนยังไงบ้างมันค่อนข้างแตกต่างมากๆค่ะเพราะว่าตอนที่เป็น Kiss Me Five เนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องวิธีการอัดเพลงการซ้อมอะไรเงี้ยอันนี้คือซ้อมน้อยมากมีแค่คุยทำความเข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหนให้คนแบบมองเราเป็นคนแบบไหนเพราะว่าเพลงที่แต่งออกมามันจะทำให้คนเห็นว่าคนนี้เป็นคนแบบนี้เราก็จะบอกไปเลยว่าหนูอะทุกคนจะมองว่าเราเป็นคนสดใสถ้างั้นก็ให้ทุกคนเห็นไปเลยละกันว่าเราเป็นคนสดใสมากๆอะไรเงี้ยแต่ถ้าในตอนที่เป็นนักร้องกามิกาเซ่อะทุกอย่างจะต้องซ้อมนานมากซ้อมกันเป็นแบบ 4-5 เดือนบางเพลงก็เป็นปีเลยด้วยซ้ำแบบ
ซ้อมเต้นซ้อมร้อง เรียนร้องเพลง เรียนเต้นเพิ่ม พออัดเพลงจริงๆก็ใช้เวลาแบบ1 วันเต็มๆเลยอะค่ะ ในวันนั้นลองนึกเปรียบเทียบนิดนึงตอนที่เป็น Kiss Me Five เมื่อก่อนตอนเราเป็นศิลปินเราไปร้องเพลง ค่ะ เพราะอะไรเราร้องไปเพื่ออะไรแล้วณทุกวันนี้พอกลับไปร้องใหม่ เราร้องมันเพื่ออะไรนะ เมื่อก่อนร้องเพราะว่าเราชอบแล้วก็เป็นงานที่เป็นอาชีพเราแหละเราเป็นนักร้องอะไรอย่างเลยค่ะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยอันนี้คือช่องเขาให้โอกาสเราได้มาทำเพลง แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเพลงเดี่ยวครั้งแรกของเราด้วย เป็นเพลงของเราเองคนเดียวอย่างเงี้ยค่ะเลยแล้วยิ่งได้พี่ๆลิปตามาฟีเจอริงด้วยแล้วก็ทำเพลงให้ด้วยก็ยิ่งแบบโหยังไงเพลงก็แบบน่ารักแน่นอนเนี่ยค่ะ ซึ่งความรู้สึกครั้งแรกตอนที่เราได้ยินเพลงที่มันเป็นเพลงของเราจริงๆความรู้สึกมันเป็นยังไง ความรู้สึกแรกคือคิดเลยว่าอะคูสติกแน่นอน เพลงเราอะคูสติกแน่นอนเลยชอบ โอเค เพราะตอนแรกขอพี่แทนว่าถ้าได้อะคูสติกก็ดีนะพี่เพราะว่าโบเป็นคนร้องเพลงเร็วไม่ได้แบบเก่งขนาดนั้นอะไรเงี้ยแต่ถ้าร้องอะคูสติกร้องไปเรื่อยๆเพลินๆอย่างเงี้ยน่าจะได้แล้วพี่เขาก็มาแบบทำนองธรรมดานิ่งๆพอวันจริงแบบเฮ้ยเพลงมันเริ่มแน่นขึ้นมันอะไรขึ้นมันก็กลายเป็นเพลงแฟนผมน่ารักค่ะ เปรียบเทียบกันอีกเหมือนกันในสมัยเมื่อก่อนพอเพลงออก เราติดตามฟีดแบ็กของเพลงเราขนาดไหนติดตามยังไง แล้วณทุกวันนี้พอเพลงออกต่างกันไหมครับ ต่างค่ะ เพราะว่าสมัยก่อนไม่ค่อยเล่นโซเชียล Twitter คืออะไร Facebook คืออะไรเล่นไม่เป็น แล้วก็ไม่ค่อยตามฟีดแบ็กอะไรค่ะ ส่วนใหญ่จะดูที่งานอีเวนต์มากกว่าว่า วันนี้เรามีงานอีเวนต์กี่งานวิ่งไป3งานแหละแล้วก็ในวันต่อๆมาเราจะต้องไปต่างจังหวัดกี่งานอะไรเงี้ยค่ะแปลว่าถ้าเราไปเยอะมากๆแปลว่าเฮ้ยเราดังเพลงเราดังนะอะไรเงี้ยแต่ปัจจุบันเนี้ยคือโซเชียลมันกว้างกว่านะมันไม่ได้มีแค่แบบการจ้างงานแหละการที่แบบคนเอาเพลงไปใช้ในยุคนี้มันเยอะมากขึ้นแล้วประชากรก็เล่นโซเชียลกันมากขึ้น เข้าไปดูมันบ่อยขนาดไหนอย่างเช่นใน YouTube ต้องเข้าไปเช็คยอดวิวของมันต้องเข้าไปใน TikTok ดูว่ามีใครเอาเพลงเราไปใช้บ้างยังไงบ้าง ช่วงแรกๆเช็คค่ะ เพราะว่าตื่นเต้น พอหลังๆก็เริ่มแบบเฮ้ยมัน13 ล้านแล้วเหรอวะอะไรเงี้ยแบบเราไม่คิดเลยด้วยซ้ำว่ามันจะมาถึงได้ขนาดนี้แค่แบบ 5-6 ล้านเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็เกินคาดแล้วนะคะพอขึ้นมาเรื่อยๆก็เริ่มคาดหวังแหละ10 ล้านละ12ต้องมาละ13ต้องมาละนี่ก็คิดว่าละ15ต้องมาแล้วเว้ย โอเคย้อนถามไปตอนเมื่อกี้นิดนึงตอนที่เป็น Kiss Me Five บอกว่าเราวัดตัวเองจากอีเวนต์ใช่ไหมเราด้วยนิสัยของเราที่เป็นคนชอบตั้งคำถามและเปรียบเทียบ มีคำถามไหมว่าเมื่อออกไปแล้วเจอแฟนคลับของเราอยู่ตรงไหนของคนอื่นของพี่ๆอยู่ตรงไหนเป็นยังไงเปรียบเทียบกันไหมรู้สึกยังไงกับมันบ้าง เอาพูดตรงๆเลยนะ เมื่อก่อนหนูไม่ได้แบบแคร์แฟนคลับเท่าปัจจุบันเนี่ยแฟนคลับในยุคนั้นคือเขาทุ่มเทกับเรามากๆเลยนะแบบซื้อของแพงๆให้ทั้งที่ตัวเขาเองก็ไม่ได้แบบใส่ของแพงอะแต่ตอนเด็กๆเป็นคนพูดตรงๆมากๆใครที่โดดเรียนมาหาใครที่โดดงานมาหาเราจะไล่กลับตลอดเราจะบอกว่าพี่ทำไมพี่ต้องโดดงานมาพี่กว่าจะได้งานทำนะพี่มันไม่ได้ง่ายนะเราก็แบบไล่เขาตลอดไล่จนทุกวันนี้แกเป็นผู้จัดการเป็นอะไรกันไปแล้วแบบใหญ่กันไปแล้วเพราะว่าเราไล่เขาไปทำงานส่วนอีกคนนึงก็ไปเรียนก็แบบได้เขาเรียกว่าเกียรตินิยมอะไรกันเลยก็ไปเรียนแล้วก็มีพี่คนหนึ่งที่แบบจำไม่เคยลืมเลยคือแกน่าจะเมาแล้วมาหาเราก็ด่าเขาพี่คิดว่าพี่ทำตัวแบบนี้แล้วใครจะไปอยากอยู่ใกล้กลิ่นแอลกอฮอล์มันแรงมากเลยนะหนูจะขอถ่ายรูปพี่จะขอหนูถ่ายรูปหนูเหม็นนะพี่แบบไม่ควรทำตัวแบบนี้นะแล้วคนที่แบบทำงานด้วยพี่โอเคหรออะไรเงี้ยเขาหายไปเลย แล้วเขากลับมาอีกทีเขาก็บอกขอบคุณน้องโบมากๆเลยที่พูดบอกพี่ในวันนั้นพี่ได้งานทำที่ดีมากๆด้วยนะตอนนี้หนูก็แบบเย่เงี้ยแต่ก็ณตอนนี้ก็ขอโทษนะพี่ตอนนั้นก็แบบเป็นเด็กอยากพูดอะไรก็พูดอ่ะอันนี้มี2เรื่องที่น่าสนใจคือเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ใช่ไม่แคร์นะมันแคร์ในแบบของเราอ่ะเรามีวิธีในการแคร์แฟนคลับในรูปแบบนี้เราหวังดี เราเป็นห่วงเขาแบบนี้แต่อย่างหนึ่งในเรื่องที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้เรานึกภาพไม่ออกเลยว่าในวงการบันเทิงในยุคนั้นมันจะมีศิลปินคนไหนไล่แฟนคลับที่สามารถทำสิ่งนี้ได้อ่ะใช่เพราะว่าในยุคนั้นพี่ๆทุกคนก็คือเวลาแฟนคลับมาเขาก็แบบว่าทรีตกันเต็มที่เลยแบบพี่ขอบคุณนะคะที่มาหาหนูอะไรอย่างเงี้ยจะมีแบบท่าขอบคุณนะคะพี่น่ารักจังเลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราไม่ใช่แบบนั้นเราจะเป็นแบบ
แต่อย่างนี้ยแสดงว่าถึงแม้ว่ามันจะมีการทำตัวบางอย่าง หรือว่าพฤติกรรมบางอย่างที่เราพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองบ้างแต่อย่างน้อยการอยู่ในวงการบันเทิงของเราอะเราก็ยังสามารถที่จะเป็นตัวเองได้อยู่ ใช่ นับตั้งแต่ตอนนั้น ใช่ นะครับ ค่ะ โอเค หนูว่าโรงเรียนหนูด้วยแหละสาธิตรามอย่างเงี้ยพอแต่ก่อนเราจะแบบตามเพื่อนตามแต่พอเราเข้ามัธยมมาค่ะ มีความคิดเป็นของตัวเองแหละเพื่อนด่ามาเราด่ากลับแล้วมันไม่ใช่แค่ว่าแบบทำไมต้องด่า นี่คือการ เรา เปลี่ยน อะไร แปลง เงี้ย เหรอ ใช่ พูดถึงโรงเรียนครับ ค่ะ อันนี้ก็เป็นรูปในช่วงแรก ๆ ที่โบลงไว้เยอะเหมือนกัน ใช่ มีหลายกิจกรรมที่ทำ อันนี้เป็นช่วงแอบมองหนุ่มรุ่นพี่ เพราะว่าฝั่งนู้นเป็นรุ่นพี่ค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็มีสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีตัวนี้เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับมันมีความหมาย มากค่ะพี่ เพราะว่าเราไม่ได้เข้าโรงเรียน เราไม่ได้เรียนหนังสือเลย เราทำงานอย่างเดียวแล้วคือเหมือนช่วงที่ม.6 อะค่ะเป็นช่วงที่เราหมดสัญญาจาก RS แล้วก็เป็นช่วงที่เราแบบแม่ไม่ว่ายังไงก็ตามจะไม่ทำอะไรแล้วนะในวงการอะไรเงี้ยรู้สึกว่าขอแบบใช้ชีวิตแบบอยู่กับเพื่อนบ้าง ได้ทำแบบได้เรียนหนังสือบ้างอะไรเงี้ยในยุคนั้น การได้กลับมาใช้ชีวิตช่วงมัธยมปลายช่วงนั้นในช่วงเวลาสั้นๆสำคัญกับเรามากขนาดไหน คือโบอยู่โรงเรียนอะเพื่อนน้อยมากค่ะเพื่อนมีจะอยู่แค่3 คนหมิวอีฟต้องตา3 คน แต่ในนี้นะฮะกล้องอาจจะซูมเข้าไปไม่ได้เพราะว่าบางคำพูดไม่สามารถออกอากาศได้ด้วยแหละ ใช่ครับ ในช่วงเวลาคิดว่าน่าจะเป็นช่วงเวลาที่สนุกสนานสำหรับเราพอสมควร ก่อนหน้านั้นเรารู้สึกไหมไอการที่ช่วงเวลานี้มันสำคัญกับเรา เป็นเพราะว่าในช่วงที่เราไม่ได้เข้าเรียนเราเหมือนเราขาดชีวิตช่วงนี้ไปในรั้วโรงเรียน แล้วเราก็ได้มันกลับมามากน้อยขนาดไหน ไม่รู้ ก็ไม่ได้มากเท่าเด็กๆคนอื่นหรอกค่ะแต่ก็คือยังน้อยก็ได้กลับมา โอเค มีสังคมของเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันก็เป็นช่วงเวลาสั้นๆ ตอนนั้นทำไมเราถึงสุดท้ายเราก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมหรือว่า คุณแม่หรอก คุณแม่ ค่ะ แม่บอกว่าวันนี้เขามีประกวดไทยซูเปอร์โมเดลแม่ก็เลยบอกว่าลองไปไหมไปดูไหมอ๋อได้ไปดูก็ได้ แล้วคือปกติแม่จะไม่ค่อยให้ใส่ขาสั้น ไม่ให้ใส่กระโปรงสั้น ไม่ใส่เสื้อกล้าม แม่จะให้ใส่ยีนขายาวเสื้อยืดอะไรเงี้ยค่ะผ้าใบอะไรเงี้ยแต่วันนั้นแม่ให้แต่งครบเลย แล้วก็ให้ใส่กางเกงยีนขาสั้น แล้วกระโปรงทับ หนูก็แบบกางเกงซับไม่มีเหรอแม่ แม่ก็บอกซักอยู่ใส่เงี้ยแหละอย่าเรื่องมากโดนบ่นอีก ใส่เสื้อกล้ามอีกแล้วก็ใส่เสื้อทับอีกตัวหนึ่งบอกว่าแม่ร้อนมากทำไมต้องใส่หลายตัว ก็มันโป๊ะใส่เสื้อซับดีแล้วมันจะได้ไม่โป๊ะโดนว่าอีกแล้ว ก็เลยช่างมันแม่ ซึ่ง ก็เล แม่ ย ก็ไม่ต้องให้แต่งแบบนี้แต่แรกสิถ้ามันไม่มีอะไรถูกไหม ใช่ แล้วแม่ก็บอกว่าเดี๋ยวแม่พาไปกินพิซซ่าคือการดำเนินชีวิตของเรา เราก็ได้แม่ไปเลย พอไปถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวเขาประกวดที่นู่นเนาะก็ไปถึงแล้วแม่โบเขาประกวดอยู่ชั้นนี้ขึ้นไปดูไหมบอกไปขึ้นไปดู ไม่กินพิซซ่าแล้วเหรอเดี๋ยวไปดูก่อนไปดูเราก็แบบเซ็งละไม่ได้กินพิซซ่าแน่เลยว่ะวันนี้เลยแม่ต้องแบบแกงกูอีกแล้วอะไรเงี้ยพอไปดูเขาประกวดก็เห็นคนเขาเดินกันแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบขัดใจอะเราก็ไม่ได้เดินแบบเป็นหรอกแต่เราชอบดูการเดินแบบแม่ถามอยากลองประกวดไหมแล้วก็ได้นะแม่ลองดูก็ได้เดี๋ยวไปเดินให้เขาดูหน่อยสิ นี่คือคำที่พูดกับแม่นะแต่คือมันไม่มีใครได้ยินหรอกเราก็พูดกับแม่เนาะแม่ลูกพูดกันอะไรเงี้ย ได้ยินหมดแล้ว ไม่แต่คือตลกมากค่ะอินเนอร์เราก็ไม่ได้อินเนอร์หญิงแท้ตั้งแต่เด็กอยู่แล้วเนี่ยเราบอกเดินให้ดูหน่อยสิมาดูของจริงมันเดินยังไงเราก็ไปถึงแล้วก็จะไปยื่นใบสมัครก็ขอบัตรประชาชนแม่ก็บอกว่าไม่ต้อง เดี๋ยวนะ ขอบัตรประชาชนว่าจะลงสมัครแม่บอกไม่ต้องแม่สมัครออนไลน์ให้แล้วใช่ซึ่งแม่ไม่เคยแตะคอมพิวเตอร์เลยนะวันนั้นแม่อยู่ดีก็แตะอะไรเงี้ยหนูก็เลยแบบโอเคแม่แต่เราไม่มีรองเท้าส้นสูงนะเดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างไปยูเนียนมอลล์ไหมไปซื้อรองเท้าส้นสูงกันแม่มี ดึงออกมาจากกระเป๋า นี่อยู่ในซิทคอมเหรอ หนูแบบทุกอย่างคือแบบจัดสรรมาแล้วก็โบแล้วเสื้อผ้าล่ะก็ถอดเสื้อสิเห็นไหมเขาใส่เสื้อกล้ามกันก็ถอดเสื้อ ก็นี่มาสเตอร์มาย แล้วจะใส่กางเกงขาสั้นหรือกระโปรงเดินแม่มีก็ใส่มาแล้วนี่กางเกงยีนอะจะใส่เดินขาสั้นก็ได้กระโปรงก็ได้อะไร ก็ขาดแค่เดินขึ้นไปบนเวทีเท่านั้นเอง แล้วหนูก็แม่แต่คือโบไม่อยากประกวดนะเพราะว่าเราเคยเป็นนักร้องเพิ่งจะออกจากนักร้องอะไรเงี้ยก็จะแบบคนจะมองว่าเราเป็นเด็กเส้นไหมถ้าเราประกวดแล้วเข้ารอบอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเราไม่ได้ไม่เข้ารอบคนก็จะมองว่าว้ายนี่มันกากเข้าไม่ได้อะไรเงี้ยณตอนนั้นเลยไม่อยากประกวด แต่สุดท้ายแล้วทุกอย่างมันจัดสรรมาแล้วอะเนาะ ไม่ใช่อะไรจัดสรรเลยคุณแม่จัดสรรมาแล้วใช่แม่จัดสรรมาแล้วทุกอย่างพร้อมมากแล้วเราก็เลยมีถ้าแบบนับวันที่ประกวดก็จะใส่กระโปรงในรอบแรกที่เข้ารอบหลังๆก็จะถอดขาสั้นออกถอดกระโปรงออกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นไปเดินให้ดูมันก็นำไปสู่สุดท้ายเราก็ชนะใช่งงมาไปกในที่สุดเพราะว่าตอนแรกคิดว่าเป็นอีกคนนึงจะชนะเพราะเรารู้สึกว่าเฮ้ยพี่ทีมงานดูเอ็นดูคนนี้มากเลยอะต้องคนนี้แล้วแหละน่าจะต้องเป็นคนนี้แหละเพราะเราอะเป็นลูกเมียน้อยอยู่ในนั้นเป็นเพื่อน3คนที่เป็นลูกเมียน้อยแบบไม่มีใครแบบว่าเอ็นดูสักเท่าไหร่3 คนอีกแล้วเหรอ3 คนก็คือมีโบต้าเหนิงแล้วก็แจน3 คนนะตอนนั้นอะไรเงี้ยใช่ประกวดพร้อมกันแล้วก็เป็น3 คนที่คอยให้กำลังใจกันแล้วก็บอกว่าคนนึงจะแบบคลั่งผอมเพราะว่าเขาต้องหุ่นดีเขาต้องแบบเฟิร์มสิเขาอายุมากกว่าเราเนาะส่วนต้าเหนิงกับโบก็คือเล่นไปวันๆอะว่างๆก็นั่งร้องเพลงกันตื่นเต้นหรอมาร้องเพลงกันเพื่อนแล้วอยู่หลังเวทีร้องเพลงกันเสียงก็ออกไปให้คนดูได้ยินเหมือนกันตอนเราอยู่หลังเวทีโอเคในวันที่ประกาศผลออกมาแล้วสรุปเราชนะจริงๆตอนนั้นเรารู้สึกยังไงและเรารู้สึกไหมว่ามันกำลังจะพาชีวิตเราไปสู่จุดไหนยังไงบ้างณโมเมนต์นั้นคือชาค่ะจริงๆนะตอนนั้นอะยังไม่ดีใจด้วยซ้ำแค่รู้สึกแบบไม่ใช่คนนั้นหรอเอาเป็นเราเหรออะไรเงี้ยแล้วก็ก่อนที่จะขึ้นมาเดินชุดนี้ค่ะหลังเวทีมันวุ่นวายมากทุกคนต้องรีบวิ่งไปเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้วเท้าโบไปเตะกับที่กั้นฉากเป็นเหล็กนิ้วชี้เท้ากับนิ้วโป้งเท่ากันเลยเขาตั้งกฎไว้ว่าห้ามถอดรองเท้าส้นสูงเด็ดขาดถ้ายังอยู่ในการประกวดถ้าใครถอดเพื่อนๆต้องถอดคุณจะถอดคนเดียวไม่ได้ทุกคนต้องถอดแล้วก็ยกกองอะไรเงี้ยณโมเมนต์นั้นเหนื่อยแล้วก็แบบอยากกลับบ้านทำไมเหนื่อยจังเลยวันนี้อะไรเงี้ยแล้วพอเราได้ตำแหน่งเราก็แบบปวดเท้าอยากกลับบ้านด้วยง่วงนอนด้วยเพิ่งจะมาดีใจในวันต่อมามันหาช่วงจังหวะดีใจไม่ทันโอเคใช่แต่พอหลังจากนั้นคือดีใจมากที่แบบเฮ้ยเราได้อะว่าไม่คิดเลยอะไรเงี้ยเหมือนตอนนี้ถ้าใน Instagram ของโบมันยังเป็นชื่อไทยซูเปอร์โมเดลใช่ค่ะอยู่ด้วยเลยใช่ไหมเราต้องให้เกียรตินะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ชักนำเราเข้าวงการบันเทิงแบบอย่างเต็มตัวค่ะเป็นนักแสดงอย่างเต็มตัวอะไรเงี้ยโอเคครับป้าชุดแล้วหลังจากเหตุการณ์วันนั้นครับอาจจะไม่มีเวลาให้ดีใจหรือว่าอะไรก็ตามแล้วมันก็นำโบเข้ามาสู่พาร์ทการเป็นนักแสดงอย่างน่ารักนี่คือรีแอคกับอะไรรีแอคกับเปลี่ยนลูกทันไหมแต่งเหมยตูทันไหมนะตอนนั้นเรายังไม่รู้จักสิ่งอะไรใดๆเหล่านี้มันไม่มีมันก็เป็นแบบนั้นเป็นยังไงบ้างครับการเริ่มเข้ามาเป็นนักแสดงอีกรูปแบบหนึ่งของวงการบันเทิงตอนที่ประกวดไทยซูเปอร์โมเดลเสร็จปั๊บคือทางช่องก็ให้เราเซ็นนักแสดง1 ปีรักษาตำแหน่ง1 ปีเรื่องแรกที่ไปแคสตอนกลางวันแล้วเป็นฉากมองดาวมองตอนเที่ยงแล้วก็อย่างวันนี้ดาวสวยจังเลยนะคะแล้วหยีตาอยู่อย่างเงี้ยเขาก็บังคับบอกว่าอย่าทำตาแบบนั้นเราก็แบบแกล้งป่าววะแล้วก็เขาคงไม่แกล้งเขาเป็นผู้ใหญ่อะไรเงี้ยพี่เอสมั้งคะมาเล่นให้ด้วยหนูก็แบบโอ้โหตื่นเต้นเก่งเข้าไปใหญ่เลยเจอดาราไม่เคยเจอแบบตัวเป็นๆแบบใกล้ๆอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็เกรงแล้วก็มองดาวตาหยีพุ่งกับก็เลยบอกว่าโบยังมีเวลาอีกเยอะโบยังมีเวลาอีกเยอะเลยลูกแบบอายุเท่านี้เองยังมีเวลาอีกเยอะเนาะลองไปเรียน acting ลองไปพัฒนาการแสดงดูไหมอะไรเงี้ยแบบแล้วหลังจากที่เขาบอกว่าโบยังมีเวลาอีกเยอะโบทำยังไงกับเวลาที่มันมีเยอะในหลังจากนั้นบ้างก็ไม่ทำอะไรเลย ไม่ทำอะไรเลยก็เรียนไปปกติอะไรเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่ามันไม่น่าใช่ทางเราอยู่แล้วเพราะมันยังไม่เจอที่แบบว่าเรียน acting คืออะไรอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกจากตั้งแต่ตอนนั้นด้วยว่าเฮ้ยเราไม่อยากทำ acting เลยใช่ไหมไม่ชอบแคสงานเลยโอเคแต่ทางช่อง7เขาก็ให้โอกาสเรามาอีกให้เราไปแคสอีกกับค่ายดีด้าค่ะตอนนั้นก็เรื่องคาดเชือกจริงๆเรื่องคาดเชือกเป็นเรื่องแรกตอนไปแคสจะร้องไห้เป็นบทโมโหแล้วเป็นเด็กไม่เคยโมโหเด็กไม่เคยโกรธใครเลยแบบเพราะว่าเป็นเด็กไม่คิดอะไรแบบแล้วแต่อะไรเงี้ยแล้วเขาบอกให้โมโหแล้วพูดว่า
อย่ามากลางแถวนี้ได้ไหมกลางคืออะไร ไม่เข้าใจคำว่ากลางคืออะไรแล้วพูดไปแบบไม่มีอารมณ์ไม่รู้ความหมายอะไรเงี้ย จำลองสักนิดเท่าที่พอจำได้ คิดว่าเป็นนักเลงแล้วมากลางแถวนี้ได้ยังไง ทำไม นี่ตลาดบ้านเราทำไมต้องมากลางแถวนี้ โมโหสุด โมโหสุด ยังมีเวลาอีกเยอะนะ ๆใช่และแต่คือพี่หลอดแล้วก็ป้าตุ่มอ่ะไม่มึงทำได้ไอโบมันโกรธสิวะมันต้องโกรธสิคนมาแย่งของมึงไปอย่างเงี้ยมึงจะรู้สึกยังไงก็เอาไปเลยไม่แย่งไม่เอา เอ้าไม่ได้มันต้องโกรธเพราะว่าเนี่ยมาขโมยมาขึ้นบ้านเขาก็พยายามบิ้วจนเราแบบจะร้องไห้อ่ะอึดอัดว่าก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไรแล้วทำไมเราต้องมาโมโหอะไรอ่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเขาให้ถีบให้ผลักอย่างเงี้ยไม่กล้าถีบทำไมอ่ะเขาไม่ได้ทำอะไรผิดอะไรเงี้ยสุดท้ายแล้วเราเอาแรงผลักดันที่กดดันในตัวเราตะโกนออกมาแบบเป็นบทกลางทำไมเมื่อไหร่จะเลิกอย่างนี้ผ่าน เฮ้ย เหมือนเรื่องเล่าแคสหนังในฮอลลีวูดอะไรพวกนั้นเลยอ่ะที่แบบทุกอย่างมันเกินคอนโทรลของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งแล้วจนแบบอยากกลับบ้านอย่างเงี้ยตะโกนแล้วก็แบบผลักออกอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วผลักออกไม่ทำแล้วอะไรเงี้ยกลายเป็นว่าภาพนั้นนะคือส่งไปที่ช่องแล้วช่องก็มันทำได้มี acting มันทำได้สุดท้ายค่ายเขาก็เลยส่งไปเรียน acting กับครูดาวค่ะก็เลยทำให้เราเข้าใจ acting มากขึ้นหลังจากแคสผ่านไปแล้ว ค่ะ แล้วพอไปเข้าหน้าเซตครั้งแรก เป็นยังไงเราได้ตอนนั้น โหยแล้ว 10 กว่าเทคมั้งน่าจะ20มั้งซีนปาลูกคิดเป็นเด็กไม่เคยปาของ พอแม่ด่าถ้าโมโหเมื่อไหร่ห้ามปาของนะโบอย่างเงี้ยเรากลัวแบบเข้าของเขาเสียหายแล้วเราต้องจ่ายไหมอะไรเงี้ยก็จิบมาปั๊บไอ้ลูกคิดไม่รักดีทำไมต้องไปว่ามันไม่มีใครปาเฉยแล้วก็แบบนั่งโกรธไปดิเราค่อนข้างอินกับแบบอะไรที่มันค่อนข้างแบบเรียลเนาะแล้วก็จะปาแล้วทำไมต้องด่ามันวะปาสิไอ้ลูกคิดไม่รักดีปามันอยู่20 รอบอะจนเขาบอกว่าปาไปเลยไม่ต้องกลัวแตกเอาผ้ามาลองให้แล้วเนี่ยปามันไม่แตกหรอกเนาะมีผ้ารองเลยปาปังแตก เหมือนทุกอย่างถูกเขียนเอาไว้หมดแล้ว ว่าต้องแตกก็เลยโอเคหลังจากนั้นก็เลยกล้าที่จะทำทุกอย่างละแล้วถ้าแบบรักในการแสดงจริงๆชอบมันจริงๆชอบในการได้ acting จริงๆก็นี่แหละจริงๆก็มาตั้งแต่เรื่องแรกแล้วพอมันสนุกเราก็จะชอบโอเคแต่ถ้ามันเครียดเราจะรู้สึกว่าไม่อยากทำอ่ะพอเรื่องอะไรที่มันค่อนข้างเครียดอย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าแบบทำไมต้องมาคาดหวังในตัวเรามากขนาดนี้ทำไมต้องบังคับเราให้ทำแบบนี้ทั้งที่เราอาจจะคิดแบบนี้อะไรเงี้ยมันมีหลายๆอย่างที่เราทำไม่ได้อะแต่เราต้องทำให้ได้อะอย่างเช่นรำโนราเงี้ยใครจะคิดไปรำถ้าเราไม่ใช่คนที่เป็นนางรำอยู่แล้วและอยากจะลองศาสตร์ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วเป็นละครที่มันมีมาแล้วมันเคยทำมาแล้วรีเมคเงี้ยค่ะแล้วคนที่เล่นคือพี่นุ่นวรนุชคนที่เป็นนางรำเลยเรียนรำมาเลยนี่ไม่ได้มีพื้นฐานเลยนั้นก็คือแบบว่าดีมากเราก็เลยแบบคนภาคใต้จะยังไม่ยอมรับเราจนเราต้องให้ครูที่พัทลุงค่ะซึ่งคือครูพัทมาสอนรำแต่คือกว่าจะได้ถึงตรงเนี้ยเจ็บแบบร้องไห้เลยเพราะว่าเราเป็นเด็กเส้นตึงตั้งแต่เด็กไม่สามารถจะยืดอะไรอย่างนี้ได้ไม่สามารถจะแบบเอาหัวห้อยลงพื้นได้เนี่ยค่ะทางค่ายกับครูเขามีโอกาสได้ไปรำวันครบรอบเขาก็เลยให้เราไปรำที่พัทลุงและกลายเป็นโรงเราอะที่มีคนมาดูเยอะมากเขาบอกว่าถ้ามีคนมาดูเกิน10 คนอะจะให้เล่นเรื่องนี้เพราะว่าตอนที่ซ้อมอะค่ะไอ้ท่าที่เอาหัวลงพื้นอะทำไม่ได้เลยยังไงก็ล้มจนแบบพอหลังเวทีเราไหว้พ่อแก่ไหว้ครูโนราไหว้ครูพักรักจำซึ่งเป็นครั้งแรกที่รู้ว่าอ๋อครูพักรักจำคือครูเหรอนึกว่าเป็นแค่คำพูดไม่คิดว่าเป็นครูบวกไปอีก1 คนเพิ่งรู้เขาคือครูที่สามารถทำให้เราทำงานได้อย่างโฟลว์มากๆครูคนเดียวที่ทำให้เราทำตรงนั้นได้โดยที่ไม่พลาดเลยคือครูพักรักจำเราสามารถเอาหัวลงพื้นได้โดยที่ไม่ล้มแล้วก็อยู่ได้นานมากแล้วก็สามารถปีนขึ้นไปบนตัวเพื่อนได้โดยที่ไม่ล้มอะไรเงี้ย
แล้วก็ผ่านพ้นมันมาได้แล้วก็มีหลายๆผลงานตามมาอันนี้ให้ลองเลือกดูก่อนแล้วก็อาจจะลองนึกดูว่าในแต่ละเรื่องเลือกมาสักหนึ่งเหตุการณ์ก็ได้นะครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเหตุการณ์นี้มันสำคัญกับเราในฐานะนักแสดงหรือในฐานะโบเมลดาก็ได้จริงๆมันก็สำคัญหมดเลยถ้าเรื่องหงเหนือมังกรก็เป็นเรื่องที่เครียดจนแบบประจำเดือนมาไม่ตรงอะพี่ฮอร์โมนเปลี่ยนเพราะมันเครียดมากเรื่องนี้บทยาวมากเป็นครั้งแรกที่ได้เล่นบทที่แบบยาวขนาดนี้พอซีนที่เข้ากับพี่ปูอะเหมือนต่อบทกันอยู่ดีอะหนูหลับแล้วพี่ปูก็เหมือนหนูเห็นแล้วว่าพี่ปูแกก็เป็นอย่างเงี้ยเหมือนแบบนั่งอมยิ้มมาแบบแล้วก็บอกพุ่งกับพี่ว่าเรายกกองดีกว่าไหมนางเอกมันไม่ไหวแหละซึ่งมันไม่ไหวจริงๆพี่มันเกินจะเยียวยานอกจากพี่ปูจะปล่อยให้เราไปนอนสักชั่วโมงหนึ่งซึ่งมันเป็นไปไม่ได้มันเสียเวลากองร้องไห้เพราะว่าไม่อยากทำให้ใครแบบเสียเวลาเสียหายอะไรเงี้ยแต่คือณโมเมนต์นั้นมันไม่ไหวจริงๆในฐานะการวางตัวล่ะครับอันนี้มันผ่อนคลายมากขึ้นหรือว่ามันเป็นยังไงนะเมื่อเราเปลี่ยนจากนักร้องมาเป็นนักแสดงหนูถือว่าเป็นนักแสดงเป็นนางเอกในยุคแรกๆในคนแรกๆเลยที่แบบรันวงการนางเอกกวนตีนคือสามารถตอบคำถามนักข่าวได้แบบโฟลว์มากๆอาจจะแบบมีติดขัดบ้างแล้วก็อาจจะใช้ภาษาที่วัยรุ่นไม่ได้เหมือนกับที่ทุกคนบอกว่าถ้าสมมติจะให้พูดถึงคนไม่สบายอย่างเงี้ยเขาก็เนื่องในที่ผมได้ยินมาว่าพี่ไม่สบายนะคะก็เราก็จะรู้สึกว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะต้องเป็นคำเป็นทางการเป็นแพทเทิร์นของแบบบทของนักแสดงที่ต้องจำมาว่าเนี่ยเดี๋ยวถ้าคนไม่สบายต้องพูดแบบนี้นะโอ้ยพอมันเกิดแบบนี้นะอะไรเงี้ยเราก็จะดูว่าคนนี้เป็นใครคนนี้อายุเท่าไหร่เล่นได้มากแค่ไหนถ้าคนที่แบบเราสนิทมากๆแล้วก็อาจจะอวยพรแบบ Happy birthday to you อะไรอย่างนี้เลยแล้วก็แบบมันได้หมดแล้วณปัจจุบันนี้สัมภาษณ์อะไรก็ได้ซึ่งณตอนนั้นมันยังไม่ได้ไงครับทำไมเราถึงคิดหรือว่าเราถึงเลือกที่จะพรีเซนต์มันออกมาแบบนั้นเพราะว่าเคยที่จะทำตัวเรียบร้อยแล้วค่ะเนื่องในโอกาสที่จำไม่ได้จำไม่ได้จริงๆว่ามันจะต้องพูดไปในคีย์ไหนอะไรยังไงหรือว่าเหมือนแบบเราไปรายการนี้เราทำตัวแบบนี้รายการต่อมาเราต้องทำตัวแบบนี้สิแล้วบางทีเราก็ลืมว่าเราพูดอะไรไปว่าเราทำตัวแบบไหนไปก็เลยแบบโอเคเดี๋ยวมันไม่คอนทินิวงั้นก็ทำตัวปกติเลยแล้วกันพูดแค่พูดให้ตามกาลเทศะว่าคนนี้เราสามารถพูดไปได้มากแค่ไหนหรือว่าในช่วงที่มันเป็นอรรถรสอาจจะมีคำที่อาจจะหยาบคายขึ้นมาได้บ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเรื่องราวก็ผ่านมาจนโบก็ย้ายมาอยู่อีกบ้านหนึ่งที่ช่อง3คราวนี้ลองรีแคปกระโดดเข้ามาความเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นมีอะไรบ้างครับจริงๆความคิดทุกอย่างอะไรทุกอย่างหนูเหมือนเดิมหมดเลยนะแค่เราย้ายที่ทำงานเหมือนเราได้ทำงานกับทีมงานใหม่ๆคนใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่แค่พอเราย้ายมาช่อง3อะค่ะทุกเรื่องบทยาวมากเราต้องแบบทำยังไงกับสมองเราดีเป็นคนที่ความจำสั้นมากเป็นคนที่ไม่ได้มีความรู้สึกกับเรื่องจิตใจหรืออะไรอย่างนี้ไม่สมองความจำเรามีหน้าที่ทำงานเป็นนักแสดงหนูก็เลยโฟกัสแค่นักแสดงหนูไม่ได้โฟกัสว่าแบบคนรอบข้างจะแบบอะไรยังไงเรามาทำงานอะเขาให้โอกาสเรามาทำงานอะเราก็โอเคมันเป็นงานเราต้องทำตรงนี้แหละคิดแล้วบทยาวมากเลยเป็นภาษาอีสานอีกพอจะถามแม่ก็ไม่ได้พูดภาษาอีสานแบบขอนแก่นแม่พูดภาษาภูไทยสิเมออีเมะอย่างเงี้ยมันอะไรไม่ได้คนละคำคนละคีย์ก็เลยต้องโทรหาพ่อก็บอกมันพูดอย่างงี้แล้วพ่อก็จะแบบหาคำที่มันแบบยากอีกหนูก็เลยโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะลองเรียบเรียงเองแล้วกันแล้วก็ไปถามพี่ๆในกองด้วยเอาของพ่อมาด้วยเอาของพี่ๆในกองมาด้วยแล้วก็ให้พี่แบร์ช่วยด้วยอะไรเงี้ยค่ะโชคดีมากที่แบบมีคนในกองแบบหลายๆคนพูดภาษาอีสานได้อะไรเงี้ยถ้าการย้ายช่องไม่ได้มีผลกับการเปลี่ยนแปลงของเราครับงั้นลองนับเป็นช่วงอายุแล้วกันการเติบโตของเราณทุกวันนี้เรารู้สึกว่ามันมีอะไรในการแสดงของเราที่เราเรียนรู้เพิ่มเติมหนูว่ามันเป็นวิธีการเข้าใจตัวละครของแต่ละตัวละครให้ชัดมากขึ้นให้ละเอียดมากขึ้นคือแต่ละตัวละครวิธีการคิดวิเคราะห์แยกแยะตัวละครของแต่ละเรื่องอย่างเงี้ยค่ะมันต้องละเอียดมากขึ้นไม่ใช่ว่าเราเล่นไปเพราะเรารู้สึกว่าเราตัวละครมันแค่นี้เราเห็นแล้วว่าเรื่องนี้นางเอกเศร้า
เรื่องนี้นางเอก อืม กวนเรื่องนี้ โอเค แต่ก่อนเราอาจจะมองแค่นั้นนะปัจจุบันนี้เราจะมองว่าทุกตัวละครมันกลมนะมันไม่ได้มีแค่ว่าเล่นกับคนนี้จะต้องเป็นแบบกวนตลอดเวลา คนนี้ก็ต้องกวนคนนี้ก็ต้องกวนอะไรเงี้ย รู้สึกว่ามีตัวละครไหนหรือครั้งไหนที่เราสวมบทแล้วเข้าไปอยู่ในนั้น แล้วมันให้บทเรียนกับเรามากที่สุด มันเปลี่ยนความคิดมันเปลี่ยนชีวิตของเราไปมีอะไรแบบนั้นบ้างไหมครับ จริงๆมันทุกเรื่องนะคะทุกเรื่องของละครทุกๆเรื่องเลยมันมีแง่คิดให้คิดตามเสมอ เพราะว่าทุกอย่างที่ทำมันจะมีผลตามมาตลอด สมมุติว่าเราทำดีในอนาคตมันก็ต้องมีคนเห็นเราดี แต่อาจจะไม่ใช่วันพรุ่งนี้ แต่อาจจะเป็นอีกหลายปีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่องที่ถ่ายอยู่ในตอนนี้ของพี่แอนนะคะเรื่องโลกหมุนรอบเธอเนี่ยก็คือตอนแรกเราเล่นเรารู้สึกว่ามันต้องทะเยอทะยานหรือเปล่า แต่กลายเป็นว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนทะเยอทะยานนะแค่เป็นคนอยากทำในสิ่งที่อยากจะทำอะไรเงี้ยค่ะระหว่างคำว่าทะเยอทะยานกับอยากทำอะมันเส้นบางๆมากทำยังไงไม่ให้ไปทะเยอทะยานมันเลยแบบต้องแบบโหแต่พี่แอลก็คือพี่แอลพี่เอคือชี้เลยจิ้มเราเลยเนี่ย แล้วสำหรับตัวโบเองนะฮะทำในสิ่งที่อยากทำกับความทะเยอทะยานโบ ยืนอยู่ตรงไหนของมัน ในความรู้สึกเราเป็นคนแบบไหน น่าจะทั้งสองอย่างเลยพี่คือคนเราถ้าไม่ทะเยอทะยานในเวที่ถูกต้อง มันก็จะเป็นผู้หญิงที่ชอบการแข่งขัน แต่เราไม่ได้ชอบการแข่งขัน เราแค่ชอบความประสบความสำเร็จ อันนี้ก็มีเส้นบางๆเช่นเดียวกัน เราไม่ได้อยากแข่งอ่ะ เรารู้สึกว่าเราแข่งกับตัวเอง เราก็เหนื่อยพอแล้วทำไมเราต้องไปแข่งกับแบบคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยเราเวลาใครจะบอกว่าแบบเธอเข้ามาเธอเป็นคู่แข่งนะหนูพักก่อนค่ะแข่งกับตัวเองก็เหนื่อยแล้ว แค่กินให้น้อยก็ไม่ไหวแล้วแต่เราขี้ฉาไง นะตอนเด็กๆ ตอนนี้เฉยมากแบบว่าใครจะมาอิจฉาก็เอาเลยจ้าฉันสวยใช่ไหมล่ะเลยอิจฉาฉันเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปเลย นี่ในพูดถึงเรื่องความสวยมันจะมีอีกประเด็นหนึ่งเดี๋ยวเราแต่ว่าอาจจะต้องรับอัพเวลานี้นึงมันเป็นประเด็นเรื่องรางวัลนะครับเราเตรียมมาหลายๆอันแต่สิ่งที่มันน่าสนใจฮะมันคือรางวัลเหล่านี้ฮะเป็นรางวัลเก่าๆดาวรุ่งพุ่งแรงนางเอกในดวงใจ และเคยได้รางวัลอันดับ 5 สวยบาดใจจากโปรไทยรัฐรู้สึกยังไงกับรางวัลนี้บ้างเหมาะสมไหมฮะตำแหน่งนี้ ถ้าออกมาจากใจเลยก็เหมาะ แต่ถ้าพูดแบบเกรงใจคนอื่นเลยก็ก็คือหนูไม่เคยคิดว่าตัวเองสวยนะทุกวันนี้ก็ยังไม่รู้สึกว่าตัวเองสวยอ่ะเพราะว่ามันมีคนที่เรารู้สึกว่าเขาสวย เรามีไทป์ผู้หญิงที่เราชอบอะว่าแบบเนี่ยแบบนี้คือสวยเราอะ แบบไหนสวยที่สุดสำหรับโบ ถ้าในช่อง3อะแอนทองนะคะคุณแอนทอง ไม่ได้เกี่ยวกับว่าเขาเป็นผู้จัดอะไรเลยเนาะ ไม่เกี่ยวเลย เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยเขาเหมือนสตาร์ฟแบบนี้ไว้แล้วก็จะมาถึงจนทุกวันนี้เขาก็ยังสตาร์ฟแบบนี้ไว้พี่แอนมาออกรายการนี้ไปก่อนหน้านี้แล้วเราไปไล่ดูรูปเขาอะมันแบบมันเป็นแบบที่โบพูดอะครับใช่แล้วก็อีก2คนคือพี่ย่ากับพี่คิมเป็น3คนที่เรารู้สึกว่าเราเข้า Instagram ดูบ่อยมากแล้วเราแบบเราเป็น FC อ่ะเราชอบแบบชอบทุกอย่างอ่ะบ้านเขาเราก็ชอบ เรารู้สึกว่าเขาเป็นอินสปิเรชันเป็นแรงบันดาลใจในการแบบทำบ้านเราด้วยซ้ำอะไรเงี้ยทุกอย่างที่เป็นเขาเราแบบเราอินมากเลยโอเคครับอีกรางวัลหนึ่งเราว่าน่าสนใจกว่าอีกก็คือรางวัลคนไทยตัวอย่างค่ะรู้สึกยังไงบ้างตอนที่ได้รางวัลที่เขียนแคปชั่นไว้ว่าเป็นเกียรติแก่ชีวิตของคนสาธารณะคนนี้มากๆเลยใช่มันเป็นเกียรติมากๆแค่ชื่อรางวัลก็แบบเนาะคนไทยตัวอย่างอ่ะเราอาจจะเป็นตัวอย่างในทางที่เด็กๆอาจจะต้องเลือกหน่อย อาจจะไม่ได้แบบว่าตัวอย่างจริงๆเพราะว่าตัวอย่างมันคือมีช้อยให้เลือกเราก็ซึ่งเป็นช้อยนั้นก็ให้เด็กๆเลือกกันนะคะว่าจะอยากเป็นแบบไหนเพราะว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ว่าเรียบร้อยนั่งพับเพียบแต่เราแค่รู้กาลเทศะแต่คือถ้าคนได้รู้จักโบลึกๆแล้วโบเป็นคนเย็บปักถักร้อยนั่งเย็บผ้านะนั่งร้อยมะไหล่นะนั่งทำขนมหวานนะแบบแค่หลายๆคนอาจจะไม่ได้เห็นมุมนี้เพราะว่าเดี๋ยวรู้หมดว่าเราเป็นคนบอบบาง ถ้าสมมุติว่ามันมีเรื่องที่เราภูมิใจหรือมั่นใจสักเรื่องหนึ่งละกันนะครับให้ลองเลือกจากลักษณะนิสัยอะไรบางอย่างของตัวเองที่รู้สึกว่านิสัยเนี้ยเหมาะสำหรับการเป็นคนไทยตัวอย่างของรางวัลนี้มากที่สุดเราภูมิใจเราอยากนำเสนอเรื่องอะไรมากที่สุดของตัวเองเคารพตัวเองแหละน่าจะเป็นสิ่งที่เคารพตัวเองเราชอบแบบนี้เราทำแบบนี้แล้วเราโอเคอะไรที่เราไม่โอเคเราก็จะต้องพูดอะไรอย่างนั้นค่ะ
อันนี้เป็นอีกหนึ่งอย่างที่เห็นใน Instagram โบเยอะมาก คือรูปท้องฟ้า เราเขียนหัวข้อนี้เลยว่าโบคือนักล่าท้องฟ้าเลยนะมันแบบมันอยู่ในทุกสถานที่เนี่ยภาพ 2013 เริ่มลงแล้วก็อันนี้เป็นภาพแรกของท้องฟ้า ภาพล่าสุดณวันที่เราถ่ายทำรายการกันเป็นภาพท้องฟ้าหมดเลย แล้วก็ไปไล่ดูมันจะเพลินมาก มันจะแบบมีทุกสถานที่อยู่ที่ไหนก็มีสายไฟถนนมีเต็มไปหมดเลยทำไมถึงชอบท้องฟ้าขนาดนี้ครับคือเป็นคนชอบท้องฟ้าเพราะว่าอะไรก็ไม่รู้อะพี่เวลามองไปแล้วมันสบายมันไม่มีขอบเขตมันมองไปแล้วมันก็แบบมันกว้างมันไม่เหมือนเดิมสักวันอะถ่ายมันบ่อยมากมันถึงเล่าลักษณะนิสัยของความบ่อยของการแบบถ่ายให้ฟังหน่อยสิครับเรื่องท้องฟ้ามันเยอะแบบเยอะมากจริงๆนะใช่มันเยอะมากจริงๆมันสามารถเป็นรูปขั้นใน IG ได้เลยที่ไม่ลงก็ยังมีเยอะมากพี่แต่ส่วนใหญ่รูปที่เอามาลงอ่ะคือเราโชคดีอย่างหนึ่งเวลาเราไปไหนเราเจอท้องฟ้าที่สวยทุกครั้งที่ไปอย่างเช่นเนี้ยใส่ลุงซ้อนนะคะมันก็ไม่ได้เจอกันง่ายๆแต่ช่วงหลังๆเนี่ยเจอบ่อยมากเลยแบบใส่ลุงซ้อนอะไรเงี้ยทุกครั้งที่ได้ถ่ายภาพพวกนี้ได้มองเห็นพวกนี้มันเยียวยาเรามันดีกับเราขนาดไหนยังไงบ้างตอนที่กลับมาย้อนมองอ่ะเราก็แบบโหตอนนั้นถ่ายได้ขนาดนี้ได้ไงวะอะไรเงี้ยจังหวะมันดีมากๆเลยนะอะไรเงี้ยแต่ความรู้สึกอาจจะไม่ได้เท่าตอนที่เห็นด้วยกับตาจริงๆเพราะว่าภาพกับสีที่ออกมามันอาจจะไม่ได้เหมือนกับของจริง 100% อ่ะเวลาหนูมองท้องฟ้ายิ่งช่วงพระอาทิตย์ตกอ่ะเป็นคนชอบซันเซ็ตมากๆเวลามองอะค่ะมันจะมีแสงที่เกินจากสีที่เราเห็นด้วยอ่ะมันจะเป็นแสงที่แบบเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะเหมือนมีความสว่างออกมาจากภาพอะไรเงี้ยแล้วกับภาพกับตาที่เราเห็นมันสว่างกว่านั้นนะเหมือนแสงมันเข้ามาที่ม่านตาเราโดยตรงเราเลยรู้สึกแบบหุยชอบอย่างเงี้ยมันมีถึงขนาดว่าบางครั้งเรากำลังเศร้าหรือเครียดมากๆอยู่แล้วเราบังเอิญมองท้องฟ้าแล้วมันดีขึ้นแบบนั้นบางทีท้องฟ้าก็ไม่ได้ช่วยให้อารมณ์เราดีขึ้นขนาดนั้นบางทีมองแล้วก็เหงามากก็มีแบบก็บางทีมองแล้วก็แบบทำไมชีวิตเราต้องทำอะไรแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยมันก็มีโมเมนต์นั้นเนี่ยค่ะโอเคครับอเล็กเหมือนกับท้องฟ้ายังไงครับอะไรเล็กตัวใหญ่ วันนี้เขาตัวเล็กแล้วไม่พี่เล็กเองก็เป็นคนที่ชอบท้องฟ้าเพราะเขาเคยแล้วเขาก็บอกเขาชอบทะเลเพราะว่าทะเลเป็นที่เดียวที่มองท้องฟ้าได้โดยที่ไม่ต้องเงยหน้าโอเคเขาชอบทะเลเพราะทะเลทำให้ท้องฟ้าสวยขึ้นใช่มันมองได้แบบโดยที่เราไม่ต้องแบบเงยหน้ามองเหมือนอยู่ในแบบในเมืองเนี่ยค่ะก็เลยพากันไปดูท้องฟ้ากันบ่อยมากที่ทะเลโอเคเรื่องความรักครับเป็นประเด็นสุดท้ายแล้วจริงๆโบพูดเรื่องนี้ไปเยอะเพราะฉะนั้นของเราจะเป็นการเปรียบเทียบอีกเหมือนเดิมแล้วกันลองนึกดูว่าเทียบกับในอดีตความรักหลายๆครั้งก่อนหน้านี้กับความรักณปัจจุบันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนครับจริงๆความรู้สึกหนูแทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยค่ะเพราะเรารู้สึกว่าถ้าเขารักเราเราก็ต้องเป็นตัวเองอะเราไม่จำเป็นต้องไปเปลี่ยนถามว่ามันเปลี่ยนไหมมันเปลี่ยนได้นะแต่แค่คนเราสุดท้ายแล้วมันอยู่ด้วยกันนะมันยังไงมันก็เห็นเป็นตัวตนยังไงมันจะต้องเห็นอยู่แล้วความเห็นแก่ตัวความตะกะตะกามความขี้งกความอะไรเงี้ยมันเห็นกันอยู่แล้วแต่อยู่ที่ว่าจะรับได้ไหมคนนี้รับได้มากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองค่ะเคยพยายามที่จะเปลี่ยนตัวเองมากๆเพื่อความรักไหมเคยค่ะสุดท้ายเขาก็ไม่รักเปลี่ยนให้ตายไงเขาก็ไม่รักเพราะเขาไม่ได้รักเราถ้าเขาจะรักยืนเฉยๆเขาก็รักอย่างเงี้ยหรอครับผม โอเคนั้นนิยามของมันเคยเปลี่ยนไหมเมื่อก่อนเราเคยเชื่อว่าความรักคือสิ่งนี้ทุกวันนี้ความรักอาจจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งจริงๆหนูไม่เคยนิยามความรักคืออะไรเลยนั่นแหละหนูเป็นคนแบบไม่ค่อยคาดหวังเลยไม่ค่อยผิดหวังโอเคว่าแบบจะต้องเจอความรักที่เป็นแบบนี้สิคือขอแค่เราเห็นเขาทุกวันแล้วเราชอบเขาทุกวันน่ะก็ต้องเป็นคนนั้นแหละอะไรเงี้ยแฟนผมน่ารักใช่แฟนผมน่ารักมากค่ะถ้างั้นเป็นเรื่องการตัดสินใจที่จะมีความรักหรือรักใครสักคนแหละครับเปลี่ยนแปลงไปไหมเมื่อก่อนเราเคยรักคนหนึ่งด้วยเหตุผลแบบนี้ทุกวันนี้เหตุผลมันเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนค่ะมันก็มีความรักสักครั้งหนึ่งนั่นแหละที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่ได้อยากเปิดให้ใครแหละมันช้ำมากมันแบบอะไรวะทำไมวะอย่างเงี้ยตลอดเวลาพอเราเจอคนที่แบบนั่นแหละพร้อมที่จะเอาความสุขมาให้เราพร้อมจะมีความสุขไปกับเราอย่างเงี้ยเราก็เลยแบบโอเคงั้นมาลองดูก็ได้เริ่มมาตอนแรกจะไม่อยากมีแล้วด้วยซ้
ก่อนที่จะมาเจอกับพี่เล็กก็มีคนหนึ่งมาคุย แล้วเขาก็ไม่ได้พร้อมที่จะมีใครขนาดนั้น โอเค เหมือนแค่เห็นเราเป็นช้อยส์หนึ่งอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าเอาอีกแล้วอ่ะพอมาเจอคนนี้เขาแบบพร้อมเต็มที่เราถามว่าถ้าคบกันจริงๆอ่ะเปิดตัวไหมช่วงหลังเราสัมภาษณ์หลายคนคำถามนี้กลายเป็นคำถามสำคัญอันดับหนึ่งที่ต้องคุยกันก่อนเพราะหนูอ่ะรู้สึกว่าความลับมันไม่มีในโลกและยิ่งคนมาจับผิดเราอ่ะเราใช้ชีวิตลำบากนะแล้วก็พอเรามีความลับคนมันก็จะเต้าข่าวไปแหละก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่พร้อมเปิดหนูยินดีไปต่อนะอะไรเงี้ยอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดความรู้สึกที่ดีที่สุดที่เราได้รับจากการมีความรักณปัจจุบันกับคุณอเล็กครับคือความรักยังไงก็ดีอะค่ะบางคนอาจจะบอกว่าหรือโบขาดความรักไม่ได้หรอไม่มีใครขาดความรักได้พี่ไม่มีใครขาดได้อยู่แล้วทุกคนถ้าเจอรักที่ดีมันก็จะมีความสุขแต่ถ้ารักที่มันไม่ดีเราก็แค่ถอยออกมาอะไรเงี้ยความรักมันคือจริงๆมันก็เป็นได้ทุกอย่างเราเลือกอยู่ที่ว่าจะมองตรงไหนอะไรยังไงมากกว่าความรักเคยไม่ดีที่สุดสำหรับโบขนาดไหนมันก็ทำให้เรารู้สึกว่าที่เราเป็นอยู่ไม่ดีเลยไม่ใช่เราเลยไม่เราปฏิเสธตัวเองเลยค่ะเราไม่สวยเราไม่ดีเราไม่เก่งเราไม่ใช่ผู้หญิงที่แบบเพียบพร้อมที่จะเป็นแฟนเธอหรออะไรเงี้ยเธอถึงแบบปฏิเสธเราได้ขนาดนี้ทั้งที่เราพยายามให้ความรักของเรามันดีมากๆเลยพยายามแล้วเราพยายามแก้ไขปัญหาในจุดที่มันเสียเรารู้ว่าเนี่ยคือปัญหาทำให้ชีวิตคู่เรามันจะพังเราพยายามจะตัดตรงนั้นออกไปแต่กลายเป็นว่าเขาเลือกที่จะเก็บมันไว้โอเคเราเลยพร้อมที่จะไปทันทีช่วงแรกๆก็คือเสียใจจนแบบหาหมอดูอะทำไมเขาเลิกกับหนูทำไมเขาถึงแบบบอกเลิกหนูจะไปกันอะไรอย่างนี้เลยเมื่อกี้ก็คิดว่าจะไปอีกหมอหนึ่งไปหมอดูก่อนไปหมอดูก่อนโอเคหมอจิตแพทย์ไม่ได้พึ่งหนูหรอกหนูรักษาประสาทตัวเองได้อยู่โอเคแต่เรื่องดวงเนี่ยรักษาไม่ได้ต้องไปหาหมอดูเป็นที่พึ่งตลกดีค่ะโอเคอันนี้ต่อเนื่องกันอีกนิดนึงมันเป็นเรื่องคล้ายๆกันนั่นแหละฮะแต่ว่ามันเป็นเรื่องของวันเกิดที่ต่อเนื่องกันวันเกิดโบเขียนเอาไว้ว่า26 year old I'm so happiest girl ครับทำไมถึงเขียนแคปชั่นนี้ในวันเกิดที่เพราะว่าอย่างที่หนึ่งคือโบเป็นคนไม่ค่อยลงภาพหรือเขียนแคปชั่นในวันเกิดเท่าไหร่ในทุกๆปีใช่ถ้าลงก็ไม่ได้เขียนแคปชั่นเยอะแต่ปีนี้เลือกบอกว่าผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดคือมันเป็นปีที่เราได้มีโอกาสไปฉลองวันเกิดกันที่ต่างประเทศด้วยแล้วก็ทุกคนในวันเกิดโบในวันนั้นนะคะทุกคนทุ่มเวลาให้โบคนเดียวเลยโบอยากไปไหนโบอยากทำอะไรอยากอะไรทั้งวันน่ะคือโบได้ทำหมดเลยจนโบแบบโหวันนี้เราคือแบบคนที่โคตรมีความสุขคนหนึ่งเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบได้แคปชั่นนี้มาดูหน้าดิพี่ยิ้มบานถ้าไม่ใช่วันนั้นครับอะไรคือสิ่งที่ทำให้โบมีความสุขได้มากที่สุดณทุกวันนี้ก็คือครอบครัวพ่อแม่ยังอยู่สบายอยู่อะค่ะแค่นั้นเลยค่ะณตอนเนี้ยรู้สึกว่าถ้าเขายังอยู่แล้วเขาแฮปปี้คือเป็นความสุขที่เขาอยู่สบายสุดท้ายมันจะไม่มีภาพนะครับหรือหมดแต่ว่าให้โบลองจินตนาการภาพขึ้นมาภาพหนึ่งเป็นภาพที่มันจะมีความหมายกับโบมากๆหนึ่งภาพแล้วโบก็จะอาจจะถ่ายภาพมันเก็บเอาไว้แล้วก็โพสต์ Instagram เขียนแคปชั่นภาพที่อยากให้เกิดขึ้นมันจะมีอะไรอยู่ในนั้นบ้างภาพหมู่ครอบครัวละกันค่ะโอเคมีใครอยู่ในนั้นบ้างอยู่ที่ไหนจินตนาการให้ละเอียดที่สุดพร้อมแคปชั่นเลยครับจริงๆแค่พ่อกับแม่นั่งกินข้าวพร้อมกัน3คนนะคะน้อยมากที่จะได้เห็นภาพนั้นเพราะว่าไม่ว่างแหละไม่ว่างที่จะแบบได้กินข้าวพร้อมกันแล้วคือพ่อก็อยู่ต่างจังหวัดแม่ก็คืออยู่กับเราอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบมันไม่เคยมีภาพนี้เลยอะไรเงี้ยโอเคเขียนแคปชั่นเห็นไหมว่าหนูบอบบางมากคือคนน้อยคนมากที่จะแบบเห็นโบร้องไห้ด้วยการพูดอะไรแบบนี้เพราะว่าแต่เนี่ยเรานึกออกเพราะว่าตอนแรกเรื่องที่ทำให้โกรธโบจะไม่ยอมก็คือเรื่องบุพการีห้ามมาแตะเด็ดขาดใช่อันนั้นในแง่ของมุมของการโกรธเราจะไม่ยอมแต่ในแง่เซนซิทีฟเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เซนซิทีฟกับเราอยู่เสมอใช่แบบแตะไม่ได้เลยอย่ามาแตะพ่อแม่กูนะเขียนแคปชั่นว่าอะไรดีครับในที่สุดแค่นั้นเลยโอเครอเห็นภาพนั้นใน Instagram ของโบอีกทีนึงแล้วกันนะครับใช่ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับฉันกลืนน้ำตาก่อน